สัตว์ประหลาดจากทั่วโลกเคลปี้ตำนานลึกลับของม้าลึกลับที่มีชื่อว่าเคลปี้เป็นนิทานพื้นบ้านเมืองเซลติกสกอตแลนด์เคลปี้จะคอยล่อลวงผู้คนให้ขี่หลังของมันก่อนที่จะพาไปที่แหล่งน้ำมักอธิบายว่าเป็นม้าสีเทาเข้มหรือสีขาวสามารถแปลงร่างเป็นร่างมนุษย์และม้าที่สง่างามได้ซึ่งเชื่อกันว่ามันอาศัยอยู่ในทะเลสาบและแม่น้ำสามารถเปลี่ยนรูปร่างเพื่อหลอกล่อคนที่อยู่แถวนั้นที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่โดยเฉพาะเด็กๆให้ขี่หลังมันจากนั้นก็พุ่งลงไปในน้ำลากเหยื่อของมันลงไปใต้ผิวน้ำทำให้เหยื่อต้องจบชีวิตลงด้วยการจมน้ำตายตำนานของเคลปี้เตือนถึงอันตรายจากทางน้ำของสกอตแลนด์